คุณเชื่อไหมว่าเงิน100บาทจะกลายเป็น500บาทได้ด้วยการเทรดแค่ไม่กี่ครั้งในคลิปเนี้ยผมจะพาคุณไปเรียนรู้เทคนิคในการเทรดแบบง่ายครับใช้คำว่าไม่ยากแล้วกันเทคนิคที่ไม่ยากไม่ซับซ้อนและที่สำคัญเทรดในมือถือครับใช้มือถือแค่เครื่องเดียวคุณก็เทรดทำกำไรได้แล้วครับแล้วผมบอกคุณไว้เลยในฐานะที่ผมเทรดมาเกือบ10 ปี ถ้าเกิดคุณอยากจะเทรดได้กำไรการได้กำไรมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องใช้ทุนมากๆครับใช้ทุนน้อยก็เทรดทำกำไรได้แล้วผมบอกเลยว่าการที่คุณใช้ทุนน้อยมันจะช่วยลดความเสี่ยงในการเทรดด้วยครับเดี๋ยวในคลิปเนี้ยผมจะสอนคุณเทรดในเทคนิคจริงๆเป็นเทคนิคที่ใช้คำว่าเป็นเทคนิคที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วผมจะเทรดให้คุณดูได้ว่าทุนน้อยก็ทำกำไรได้หลาย100%ครับ แอบกระซิบด้วยนะว่าเดี๋ยวในคลิปเนี้ยผมจะแทรกจิตวิทยาในเรื่องของการเอาชนะความกลัวในการเทรดด้วยเพราะผมบอกเลยว่าต่อให้คุณเรียนการเทรดจากผมเรียนในคลิปไปฝึกยังไงสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันทำให้คุณแพ้คือจิตวิทยาตรงนี้ครับดังนั้นในคลิปเนี้ยคุณต้องดูจนจบแต่ยังไงก็ตามการเทรด binary option ผมกล้าพูดเลยนะว่าเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงมากๆครับแล้วคุณอาจจะสูญเสียเงินทั้งหมดในการเทรดได้ ผมถึงได้แนะนำมือใหม่ไงครับหรือว่าคนที่ทุนน้อยบอกว่าให้ใช้ทุนน้อยๆเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะมาสอนไงครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างให้ทุนน้อยๆของเราเนี้ยสามารถปั้นให้มันเป็นจำนวนเงินที่มากขึ้นได้โดยที่ความเสี่ยงของเราเท่าเดิมแล้วผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญผมไม่ได้ชวนคุณมาเทรดนะในวันนี้ผมเป็นแค่คนที่เทรดมาก่อนผมเนี่ยมีประสบการณ์ในการเทรด10 ปีในตลาดนี้ ผมก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคที่เฮ้ยผมใช้งานแล้วมันดีไม่ว่าจะเทรดในคอมเทรดในมือถือเทรดที่ไหนผมก็ทำกำไรได้ผมรู้สึกว่าเทคนิคเนี้ยมันดีวิธีคิดแบบเนี้ยแนวคิดนี้มันดีมากผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับคุณดังนั้นเดี๋ยวในคลิปเนี้ยเราไปดูกันครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะสอนใครที่อยากเทรดแบบผมใครที่ยังไม่มีบัญชีหรือว่าเพิ่งมาดูคลิปเนี้ยครั้งแรกให้คุณเลื่อนไปข้างล่างครับจะมีลิงก์สมัครทดลองของแต่ละโบรกเกอร์ทดลองเทรดฟรีครับคุณเลือกได้เลยมี3โบรก พอคุณกดเข้าไปง่ายๆครับคุณแค่กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านกรอกเสร็จแล้วก็จำด้วยนะครับแล้วแต่ละบล็อกที่ผมมีลิงก์ให้เนี่ยคุณสามารถทดลองเทรดได้แบบฟรีๆแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเติมเงินเข้าไปเทรดจริงๆก็สามารถเติมได้ง่ายๆนะครับเขาก็จะมี QR code มีแอปธนาคารต่างๆแต่ถ้าให้ผมแนะนำผมอยากจะให้คุณดูคลิปนี้ของผมแล้วเอาไปทดลองเทรดก่อนอย่าเพิ่งเทรดเงินจริงนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกัน สำหรับคนที่เทรด IQ ในมือถือนะครับให้คุณกดไปตรงตัวชี้วัดนะแล้วเลื่อนหาคำว่า simple moving average ครับมันจะอยู่ข้างล่างนิดนึงนะให้คุณเลื่อนไปนี่ครับ moving average คุณติดดาวไว้เลยก็ได้กดเข้าไปนะครับหลังจากนั้นประเภทให้คุณเลือกเป็น SMA ใช้กับเวลาปิดนะครับ close แล้วระยะเวลาคือ5ครับเราจะใช้ที่5นาทีกันสีแล้วก็ความหนาเนี่ยคุณเลือกตามที่คุณสะดวกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดสมัครใช้งานนี่ครับเราจะมี SMA5 หรือ Simple Moving Average ค่าที่5มาใช้ในการเทรดทำกำไรวันนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ท่าแรกที่ผมจะสอนในวันนี้จริงๆแล้วผมเคยสอนในมือถือไปแล้วแล้วก็เคยสอนในคอมไปแล้วด้วยแต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูของจริงกันอีกทีนึงว่าเราจะเทรดแบบนี้นะวิธีการนะครับอย่างแรกเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่คุณจะเทรดให้ใช้ SMA5 เข้ามาช่วยเพราะมันเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการคือเวลาที่คุณเห็นกราฟเรียงขึ้นไปสวยๆแบบนี้นะแบบนี้เลยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่คุณอาจจะมองว่ามันขึ้นไปไม่เยอะเท่าไหร่แต่จุดสำคัญก็คือว่ากราฟเรียงขึ้นข้างบนนะเรียงขึ้นข้างบนแบบนี้แล้วนะครับแล้วเส้น SMA5 ตรงนี้อยู่ข้างล่างถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้นะถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้ให้รอให้กราฟย่อลงมาใกล้ SMA5 มากที่สุดแล้วหาจังหวะกดขึ้นครับแต่ในวันนี้ผมเทรดโดยใช้ดิจิตอลนะ เพราะฉะนั้นผมจะขอเอากำไรมากขึ้นนิดนึงคือดิจิตอลใน IQ เนี่ยมันมีข้อพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถแบบคาดการณ์ได้ว่าเอ้ยกราฟมันจะขึ้นมาจนถึงจุดนี้นะแล้วเราจะได้127% 129%ที่ผมกดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คือกดขึ้นหลักการเหมือนเดิมคือรอให้กราฟขยับลงมาใกล้ SMA5 มากที่สุดแล้วจะกดขึ้นแต่เมื่อกี้ผมคาดการณ์ว่าโอเคผมคาดการณ์ว่ากราฟน่าจะขึ้นมาสูงกว่าจุดนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกราฟตอนจบนะ กราฟมันขึ้นมาสูงกว่าราคาที่ผมวางไว้ ผมจะได้ถึง129%ครับ ก็คือลงทุนไปแค่ดอลเดียว แต่ได้มา1.29ดอลครับ อันนี้คือความพิเศษอย่างหนึ่งในการเทรด binary option
ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันซึ่งผมคิดว่าน่าจะวินอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราสปีดเวลาไปนิดนึงนะครับโอเคนะครับ3 2 1วินนะครับผมโอเคครับเมื่อกี้ขาขึ้นไปละในส่วนของขาลงเหมือนกันคุณจะสังเกตว่าเวลาผมเทรดขาขึ้นเนี่ยกราฟมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้ว SMA5 อยู่ข้างล่างนะขาลงสลับกันครับเวลาผมเทรดขาลงนะผมจะรอให้กราฟแท่งเทียนเนี่ยอยู่ข้างล่างแล้ว SMA5 อยู่ข้างบนวิธีการคือรอให้กราฟขึ้นไปใกล้ SMA5 มากที่สุดแล้วกดลงเดี๋ยวไปดูของจริงกันอันเนี้ยเป็นท่าที่หนึ่งที่ใช้ในการเทรดวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนรู้แล้วหลายคนเคยเทรดท่านี้แล้วแต่ผมบอกเลยครับว่าถ้าคุณดูคลิปในวันนี้มันไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะวันนี้ผมเทรดในดิจิตอลแล้วในการทำกำไรของผมไม่ได้เอากำไรตามที่โบรกกำหนด89%ตามที่โบรกกำหนดไม่จะมีบางไม้ที่ผมได้กำไรมากกว่า100%ดังนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันวิธีการว่าผมทำยังไงนะครับต่อไปมาดูวิธีการเทรดตอนกราฟกลับตัวกันบ้างเมื่อกี้ดูตามเทรนใช่ไหมเทรนขึ้นเทรนลงต่อไปการเทรดตอนกลับตัวคือยังไงกลับตัวคือการที่ตอนแรกกราฟมันลงมาเมื่อกี้เราเทรดตอนลงใช่ไหมเราก็รอให้กราฟขยับขึ้นมาใกล้ SMA5 แล้วกดลงรอให้ขยับใกล้ขึ้นผมใช้คำว่าเส้นสีแดงแล้วกันขยับใกล้เส้นสีแดงแล้วกดลงใกล้เส้นสีแดงแล้วกดลงใช่ไหมแต่มันจะมีจังหวะหนึ่งครับที่กราฟขยับขึ้นใกล้เส้นสีแดงแล้วเรากดลงปรากฏว่าเราแพ้ครับจังหวะนั้นคือจังหวะของการเปลี่ยนเทรนครับเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนแนวทางในการเทรดใหม่วิธีการคือเมื่อเราเจอว่ากราฟแท่งหนึ่งสามารถที่จะทะลุ SMA5 ขึ้นไปได้นะถ้าทะลุขึ้นได้นะเราจะหาจังหวะกดขึ้นในทางกลับกันถ้าสมมติตอนนี้กราฟกำลังขึ้นคุณก็กดขึ้นแล้วจู่ๆกราฟขยับลงมาสามารถทะลุ SMA5 ลงมาได้ลักษณะแบบนั้นเราจะหาจังหวะกดลงแทนการกดขึ้นครับเดี๋ยวตอนนี้ผมให้ดูตัวอย่างของการกดขึ้นก่อนวิธีการเหมือนเดิมผมจะรอให้กราฟย่อลงมาใกล้ SMA5 นี่ครับแล้วจะหาจังหวะกดขึ้นแต่เวลาผมกดเดี๋ยวผมจะขอกดตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันจะได้15%คือการที่กราฟลงมาต่ำกว่าจุดเนี้ยมันเป็นไปได้ยากอยู่ละตอนจบใช่ไหมอันนี้ผมกดก่อนได้กำไรไปละ10 กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่นับเป็นไม้ฟรีอีกไม้หนึ่งผมจะรอให้กราฟย่อต่ำกว่าจุดเนี้ยครับจุด0.899240แล้วผมจะได้กำไรมากกว่า100%โอเคเดี๋ยวรอจังหวะสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ยังได้80 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะให้คุณสังเกตตรงนี้นะอันนี้115%ละเดี๋ยวผมจะขอรอให้มันย่อมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอันนี้157โอเคสรุปแล้วผมได้ที่181%ครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่กราฟจบแท่งนี้นะคือการที่มันขึ้นมาตรงเนี้ยมันได้16%อยู่ละอันนี้คือเราเหมือนเราได้ราคาข้างล่างเหมือนเรากดตอนที่กราฟอยู่ข้างล่างครับเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยแต่จังหวะที่181%เนี่ยผมกดตอนที่กราฟอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมแต่ผมคาดการณ์ว่าเดี๋ยวจบอีก30วิกราฟมันต้องขึ้นไปสูงกว่าราคานี้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจบแท่งนี้แล้วมันขึ้นไปอยู่ตำแหน่งที่สูงกว่า2แท่งนี้ผมก็จะได้กำไรเนี่ยครับ1 ดอลแรกก็จะได้ที่16%อีก1 ดอลที่2ก็จะได้ที่181%อันนี้คือวิธีการเทรดแบบดิจิตอลนะแต่สิ่งที่ผมจะสอนท่าของการเทรดก็คือเมื่อไหร่ที่ตอนแรกกราฟมันลงแล้วมันสามารถที่จะทะลุ SMA5 หรือเส้นสีแดงตรงนี้ได้นะถ้ามันทะลุได้คุณเปลี่ยนจากเดิมที่คุณหาจังหวะกดลงมาเรื่อยๆให้คุณรอให้กราฟขยับมาใกล้ SMA5 ใกล้เส้นสีแดงแล้วกดขึ้นแทนในทางกลับกันถ้ากราฟกำลังจะขึ้นแล้วมันสามารถตัด SMA5 ลงมาได้ให้คุณเปลี่ยนจากการที่คุณกดขึ้นเป็นกดลงแทนนี่คือการเทรดแบบกลับตัววันนี้ผมสอน2ท่าใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเอา2ท่าที่ผมสอนเนี่ยไปเทรดให้คุณดูว่าทำยังไงที่จะเปลี่ยนจากเงิน100 บาทให้กลายเป็น500 บาทในการเทรดแค่ไม่กี่ไม้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเทรดจริงๆกันอันนี้เดี๋ยวผมขอหาจังหวะกดขึ้นก่อนเลยขออภัยจริงๆที่ช้าเหมือนเดิมนะครับเวลาผมเทรดเนี่ยบางครั้งเวลาเปิดกราฟมาก็จะโชคดีแบบเจอรูปแบบนี้พอดีคุณเห็นไหมกราฟมันอยู่ข้างล่างกราฟขออภัยคุณเห็นไหมกราฟมันอยู่ข้างบนแล้วเส้น SMA5 หรือว่าเส้นสีแดงอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำคือเมื่อกี้กราฟย่อลงมาใช่ไหมผมก็หาจังหวะกดขึ้นเห็นไหมครับแต่อันเนี้ยผมกดที่$3นะไม้แรกผมเล่นที่$3เพราะอะไรจำที่เราบอกตอนแรกได้ไหมครับเราจะใช้ทุนที่100 บาท100 บาทตอนเนี้ยประมาณ$3นะครับ$3ประมาณ105 บาทนะคูณ35ไปไม้แรกเราเล่นได้ละต่อไปไม้ที่2ผมจะเทรดที่
ทุนเมื่อกี้บวกกำไรที่ได้มาก็คือ 5.69 นะครับออเดอร์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดขึ้นเพราะอะไรเหมือนเดิมนะครับกราฟอยู่ข้างบนใช่ไหมกราฟอยู่ข้างบนนะแล้ว S&P 5อยู่ข้างล่างแบบนี้สิ่งที่เราทำก็คือรอใช่ไหมครับรอให้กราฟขยับลงไปใกล้ S&P 5มากที่สุดแล้วหาจังหวะกดขึ้นคุณเห็นจังหวะที่ผมกดเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมรอให้กราฟมันลงมาใกล้ S&P 5แล้วกดขึ้นก่อนที่เวลาจะหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลุ้นกันอีกประมาณ10 กว่าวิผมคิดว่าออเดอร์นี้น่าจะได้กำไรแต่จุดสำคัญอย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องระวังคือเห็นเส้นสีเขียวๆที่ผมลากตัวนี้ไหม เส้นตรงเนี้ยคือเส้นแนวต้านครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมากๆที่กราฟชนเส้นแนวต้านแล้วจะเด้งกลับลงมานะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่เวลาเทรดต้องดูให้ดีๆโอเคต่อไปออเดอร์ที่3นะครับผมจะเทรดที่ผมจะลองเทรดแบบดิจิตอลแบบที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวจะรอให้มันได้กำไรมากกว่า100%นะผมจะรออยู่ที่ราคานี้ตอนนี้ถ้าผมกดลงจะได้ประมาณ103%นะครับเดี๋ยวรอจังหวะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์142%กดโอเคสรุปแล้วนะครับผมได้ที่เท่าไหร่เมื่อกี้142หรือ175น่าจะ100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ผมกดเมื่อกี้นะอันนี้คือมันอาจจะไปเร็วอาจจะงงนิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณยังงงนะอยากให้คุณลองกลับไปฝึกในบัญชีทดลองในการเทรดดิจิตอลนะครับแต่คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะสอนตอนนี้ก็คือจำได้ไหมตอนแรกกราฟเนี่ยกราฟมันกลับตัวตอนแรกกราฟมันขึ้นใช่ไหม แล้วจู่ๆเกิดแท่งสีแดงจำได้ไหมครับแท่งสีแดงตัด SMA 5ลงมาลักษณะแบบนี้แปลว่ากราฟได้เปลี่ยนจากเทรนขาขึ้นเป็นเทรนขาลงแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือรอให้กราฟขยับเข้าใกล้ SMA 5ที่สุดแล้วหาจังหวะกดลงครับนี่คือการเทรดแบบกลับตัวหรือว่าท่าที่2ที่ผมสอนไปเมื่อกี้ใช่ไหมเห็นไหมครับว่าการเทรดเทคนิคเนี้ยมันไม่ง่ายไม่ใช่ขออภัยมันไม่ยากนะผมไม่ใช้คำว่าง่ายแล้วกันผมใช้คำว่ามันไม่ยาก มันสามารถที่จะเทรดได้ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียว เดี๋ยวออเดอร์นี้ขอหาจังหวะอ่ากดลงนะครับโอเคอันนี้ผมหาจังหวะกดลงเพราะอะไรกราฟตัดลงมาแล้วกราฟตัด SMA 5ลงมาใช่ไหมครับพอกราฟตัด SMA 5ลงมาเสร็จปุ๊บแท่งนี้ก็ทะลุ SMA 5ไม่ได้แท่งนี้ก็ทะลุไปนิดเดียวแล้วกลับตัวลงมาเพราะฉะนั้นแท่งนี้ผมจะรอให้มันขยับขึ้นไปใกล้เส้นสีแดงหรือ SMA 5มากที่สุด แล้วกดลงคุณจำจังหวะเมื่อกี้ได้ไหมถ้าจำไม่ได้เลื่อนกลับไปคุณจะเห็นว่ากราฟเนี่ยเมื่อกี้ผมรอให้มันเด้งขึ้นไปจนเกือบจะทะลุ S&P 5แล้วครับแล้วก็กดลงได้จังหวะตรงนี้พอดีออเดอร์นี้ก็เลยได้กำไรมานะครับตอนนี้เราเดินทางมาจากเมื่อกี้$10ใช่ไหมเป็น$24.77แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไม้ต่อไปกันเลยนะไม้นี้เดี๋ยวเทรดแค่ดอนเดียวพอแต่ว่าจะใช้หลักการของการ ออเดอร์เนี้ยผมใช้หลักการของดิจิตอลนะก็คือผมจะได้2ออเดอร์ออเดอร์แรกก็คือกดตอนราคาอยู่ข้างล่างละได้12%แล้วออเดอร์ที่2เมื่อกี้กะจะรอให้ราคามันย่อลงมาแต่ไม่ทันก็เลยได้ที่87%นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราลุ้นกันว่า2ออเดอร์นี้เราจะชนะหรือเปล่าวิธีการเทรดนะวิธีการเทรดก็คือผมเนี่ยรอให้คือผมเนี่ยเห็นว่ากราฟมันเป็นเทรนใช่ไหม กราฟเป็นเทรนขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือรอย่อครับรอกราฟย่อลงมาแล้วกดขึ้นอันนี้ได้กำไร1.86นะครับผมโอเคอันนี้คือเทคนิคของการเทรดตามเทรนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูเอาอย่างนี้แล้วกันพอละเดี๋ยวในคลิปนี้อย่างที่ผมบอก100ไป500ใช่ไหมครับเมื่อกี้เราใช้ทุนที่$3นะ$3ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็เท่ากับว่าเงิน100 บาทของเราเมื่อกี้เป็นทุนนะเราไม่นับ ตอนนี้เงินในบัญชีของเราเพิ่มขึ้นมา$16.63หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ$582ก็คือเกือบ$600เห็นไหมครับในการเทรดแค่ไม่กี่ไม้เราสามารถปั้นเงินจาก100ไปเป็นเงินเกือบ$600ได้ด้วยเทคนิคที่ไม่ยากไม่ยุ่งยากเลยมือถือเครื่องเดียวก็เทรดได้แล้วก็ไม่ซับซ้อนด้วยคุณลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนขอแค่คุณมีมือถือแล้วเปิดขึ้นมาถ้ากราฟมันใช่มันไหลตามเทรนพอดีหรือมันกำลังจะกลับตัวพอดีนี่คือโอกาสในการทำกำไรของคุณครับอันนี้คือเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคใช้คำว่าเป็นท่าเทรดเป็นเทคนิคการเทรดที่ผมสอนคุณวันนี้ถึงแม้ว่าคุณจะดูจบถึงแม้ว่าคุณจะฝึกตามแล้วผมกล้าพูดเลยครับว่ามันอาจจะทำให้คุณไม่ได้กำไรถ้าคุณไม่ได้ฟังในเรื่องของจิตวิทยาที่ผมจะเปิดให้คุณฟังหลังจากนี้
เดี๋ยวคุณนิวัฒน์ที่เป็นผู้ช่วยคนใหม่ของผมจะเล่าในเรื่องจิตวิทยาการเทรดให้คุณฟังคุณแค่ฟังแล้วคิดตามก็พอไม่ต้องทำอะไรเพราะเดี๋ยวสิ่งที่คุณนิวัฒน์พูดมันจะแทรกซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณเองคุณพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับจิตวิทยาการเอาชนะความกลัวในการเทรดเคยรู้สึกกลัวในการเริ่มต้นเทรดไหมกลัวขาดทุนกลัวไม่ได้กำไรกลัวเข้าเทรดไม่ทันไม่ต้องกังวลไปวันนี้ผมจะมาสอนวิธีชนะความกลัวนั้นความกลัวเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้หลายคนไม่กล้าเริ่มต้นแต่คุณต้องตระหนักรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกกลัวนั่นแปลว่าคุณได้เริ่มต้นแล้วมันก็เป็นสัญญาณที่ดีมาดูกันว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อข้ามผ่านมันอันดับแรกคือการเรียนรู้ทำความเข้าใจตลาดและเทคนิคการเทรดอย่างตอนนี้คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่คุณทำถูกแล้วความรู้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดความกลัวอีกวิธีหนึ่งคือการเริ่มด้วยเงินทุนที่น้อยการลงทุนที่ไม่มากจะช่วยลดแรงกดดันอย่างที่โค้ชบอกไปตอนต้นตอนฝึกเทรดช่วงแรกให้คุณใช้บัญชีทดลองที่โบรกเกอร์มีให้บัญชีทดลองช่วยให้คุณฝึกฝนโดยไม่ต้องเสี่ยงที่จะเสียเงินจริงการตั้งเป้าหมายและวางแผนการเทรดอย่างชัดเจนจะช่วยลดความไม่แน่นอนซึ่งเป็นสาเหตุของความกลัวการหาข้อมูลและวิเคราะห์ตลาดอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นควรตั้งกำไรและขาดทุนที่คุณยอมรับได้เมื่อคุณรู้ว่าเสี่ยงได้เท่าไหร่ความกลัวจะลดลงการใช้กลยุทธ์การจัดการความเสี่ยงเช่นการตั้ง stop loss จะช่วยปกป้องคุณจากการขาดทุนหนักหากคุณรู้สึกเครียดให้หยุดพักและกลับมาเทรดอีกครั้งเมื่อคุณพร้อมการพักผ่อนช่วยให้สมองปลอดโปร่งการหาความรู้เพิ่มเติมและการเข้าร่วมกลุ่มเทรดเดอร์จะทำให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยวมาเข้าร่วมกลุ่มกับพวกเราได้นะครับการฝึกฝนทางจิตใจเช่นการทำสมาธิจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์สุดท้ายนี้ให้คุณมั่นใจว่าความกลัวเป็นสิ่งที่สามารถข้ามผ่านได้ด้วยการฝึกฝนและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นยังไงกันบ้างครับที่คุณนิวัฒน์พูดผมลืมบอกนะคุณนิวัฒน์เป็น AI นะครับที่จะเข้ามาช่วยทำให้คลิปน่าสนใจมากยิ่งขึ้นจิตวิทยาในเรื่องของการเอาชนะความกลัวนะผมสรุปจากที่คุณนิวัฒน์พูดง่ายๆอย่างที่หนึ่งคือคุณต้องยอมรับก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกลัวในการเทรดกลัวนู่นกลัวนี่นั่นแปลว่าคุณได้เริ่มต้นละการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอครับอย่างที่สองคือคุณต้องศึกษาความรู้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าความรู้นี่แหละยิ่งเรารู้มากเราจะลดความกลัวลงการที่คุณมาดูคลิปในวันนี้ก็ทำให้คุณรู้เทคนิครู้จิตวิทยาการเทรดมากยิ่งขึ้นมันจะทำให้ความกลัวของคุณเนี่ยลดลงครับแล้วอย่างที่3คือช่วงเริ่มต้นให้ใช้ทุนน้อยๆแล้วบริหารความเสี่ยงให้ได้อย่าลืมตั้งจุดหยุดขาดทุน stop loss take profit ต่างๆแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีวันที่จะเทรดชนะทุกไม้ครับแต่เราสามารถเทรดชนะทุกวันได้งงไหมหมายถึงว่าเราไม่ชนะตลอดไปเราไม่ได้ชนะทุกๆครั้งแน่นอนแต่ในระยะยาวในระยะของวันระยะเดือนระยะปีเราสามารถที่จะชนะได้หมายถึงว่าเราสามารถที่จะทำกำไรได้หลังจากคุณดูคลิปนี้จบผมพูดได้คำเดียวเลยนะว่าให้คุณจำแล้วเอาไปปรับใช้ถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนเทรดอยากจะเข้ากลุ่มซิกอยากจะเนี่ยเข้ากลุ่มซิกเหมือนที่ผมเปิดให้ดูหรือว่าอยากจะเรียนเทรดแบบจริงๆจังๆนะคุณสามารถมาเรียนกับผมกับโค้ชนัทได้ในช่อง Number 9 Option คุณแอดไลน์มาได้เลยแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดคุณสงสัยตรงไหนอยากสอบถามคุณผมจะขอรบกวนให้คุณคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆคนอื่นเวลาเข้ามาอ่านเนี่ยจะได้เข้าใจได้ว่าอ๋อคุณมีคำถามแบบนี้นะแล้ววิธีการแก้ไขของคำถามคุณเป็นอย่างนี้คือมันสามารถแชร์ให้ได้หลายคนมากกว่าการทักมาถามในส่วนตัวดังนั้นถ้าเป็นไปได้ดีมากๆเลยถ้าเกิดคุณอยากจะสอบถามแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเราเจอกันครั้งแรกคุณห้ามพลาดที่จะกดติดตาม Number 9 Option เลยนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดคุณผ่านคลิปนี้ไปเราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะขอลาไปเท่านี้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าโค้ชนัทจะเอาเทคนิคเอาเคล็ดลับหรือเอาวิธีการเทรดทำกำไรอะไรมาให้คุณดูอีกติดตามในวันพุธหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ